สวัสดีค่ะนุกนิกวี9ค่ะวันนี้มาอัดริงโทนของ F6 ค่ะจะได้ใช้สำหรับแฟนคลับแล้วก็ทุกคนสามารถโหลดได้นะคะมี60สไตล์ในการร้องเพลงเพราะมีถึง5เพลงแต่ร้องถึง12คนให้เลือกโหลดเลือกฟังกันได้ค่ะรักเธอรักที่สุดทำไมเธอทำอย่างนี้จะให้ร้อนนานไม่สนุกก็กลัวเธอไม่เหมือนเธอฉันนั้นยังคงรอคอยเธออยู่ตรงนี้และตลอดไปช่วยมารับสายฉันทีจะได้ไหมก็ขอฝากริงโทนของพวกเราทั้ง12คนด้วยนะคะว่าแต่ละสไตล์มีลักษณะที่แตกต่างกันไปมีเสียงการร้องที่แปลกแหวกแนวยังไงเนี่ยขอให้ทุกๆคนนะคะชาว FC AF6 หรือว่าทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยติดตามกันด้วยนะคะว่ามันจะเพราะขนาดไหนมันจะดีเยี่ยมขนาดไหนลองไปฟังดูนะคะทั้ง60เวอร์ชันของพวกเราทั้ง12คนนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมติดตามนะบ๊ายบายกินค่ะแล้วก็นอนแล้วก็เล่นเกมแล้วก็ร้องเพลงนี่แหละค่ะ